สวัสดีค่ะเอาบรรยากาศนะคะน้ำทะเลหนุนขึ้นค่ะน้ำทะเลขึ้นนะคะฝนไม่ได้ตกมาหลายวันแล้วนะคะแต่น้ำทะเลยังขึ้นมาเรื่อยๆค่ะน้ำทะเลก็เปรียบเสมือนปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะเดินหน้าค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็สู้ๆต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ